อยากเป็นช่างไม้ต้องลงมือเฮ็ดดูแล้วเบิ่งแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานสอไม้ใหญ่การช่างขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่ทำการรับชมนะครับวันนี้เราจะทางทีมงานนะครับสอไม้ใหญ่การช่างก็จะพามาชมการทำเตียงนอนนะครับแบบไม่มีหัวเตียงหรือเรียกภาษาชาวบ้านก็คือเตียงหัวโล้นนะครับอันนี้เตียงขนาด 3.5 ฟุตนะครับตอนนี้เราทำขึ้นกรอบของเตียงนะครับในส่วนคลิปนี้ก็ท่านผู้ชมก็จะได้ดูในส่วนการขึ้นกรอบนะครับก็ให้ดูนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้นะครับแล้วก็นำไปปรับใช้นะครับสำหรับสายช่างพอดีนะครับหรือผู้สนใจนะครับนี้ผมก็ทำการวัดนะครับว่าขนาดนี้มันเท่ากันหรือเปล่านะครับแล้วก็จะยิงลูกแม็กนะครับเข้าไปผมก็ดึงตลับเมตรนะครับมาวัดนะครับว่ามันจะได้มุมเท่ากันหรือเปล่านะครับเฉียงมุมนะครับวัดให้ได้ค่าเท่ากันนะครับทำไมต้องวัดนะครับก็เวลาเราปูพื้นอย่างนี้นะครับมันก็จะได้เท่ากันนะครับถ้ามันมุมองศานะครับหรือเรียกง่ายๆก็คือมันได้ฉากนะครับถ้ามันไม่ได้ฉากมันก็จะปูพื้นไม่ได้นะครับมันก็จะพื้นก็จะไม่ยาวเท่ากันนะครับวัดเพื่อความชัวร์นะครับก็วัดสัก 2-3 ครั้งนะครับมันไม่เท่ากันเราก็ต้องเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยไม่เท่ากันให้ได้เท่ากันนะครับอาจจะเพี้ยนไปสักครึ่งเซน1 เซนก็จะไม่มีปัญหาเท่าไหร่
เมื่อมุมทั้งสองมุมนี่มันเท่ากันนะครับ ก็จะนำไม้มายึดนะครับ ยึดกรอบของเราไว้นะครับ เพราะว่ามันได้ฉากแล้วนั่นเองยิงเลยครับ ปังปังเราจะยิงทั้ง4มุมนะครับนี่คือมุมที่2มุมที่3ที่4ถัดไปนะครับทำไมต้องทำอย่างนี้ก็คือว่าฉากเราจะไม่เคลื่อนนะครับ เพราะเราวัดมุมได้แล้วนะครับ ก็ต้องยึดไว้นะครับเรามาดูในส่วนของการทำขานะครับเราจะวัดมุมนะครับ วัดความสูงให้ได้ตามที่เราคำนวณไว้นะครับ ก็ขอบที่เราทำนะครับก็เวลาปูพื้นก็จะให้มันเหลือสัก2 เซนหรือว่า1.5 เซนหรือ1 เซนนะครับเพื่อเวลาเราเอาที่นอนไปมันก็จะอยู่ในกรอบนะครับมันก็จะอยู่ในกรอบแล้วก็ที่นอนก็จะไม่หลุดออกจากเตียงนอนของเรานะครับวัดแล้วก็จะทำการเรื่อยนะครับ
แต่งขาเรียบร้อยแล้วครับ อาจจะใช้ แล้วเนี่ย หินเจียครับเจียแตะ ก้อนก็ได้ ให้มันเรียบได้ฉากครับ ไม่ได้เสร็จทั้งทีนึง แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนี่ก็นำขาที่เราทำการผ่าแล้วนะครับ มาติดตั้งทั้ง4ขาเลยนะครับให้ครบทำตัวนี้เนาะบอสตำนานนี่เนาะ โอ้กัน2 เส้นนึงใหม่ยังไม่ได้มันตั้งมันเลยพอได้แต่งข้างหัวมันตัวนี้ก็พูดนึงเลยพอกัน บ้านการนี้นุ่มแค่บุญ มันพูดนึงมันมีเวลาเขาไปยืดให้ตัวนี้นั่ง นั่นแข็ง ยืดให้ตัวนี้นั่งเอาอยู่เส้นเอา2 เส้นก็ได้ไม่วนนับน้อยหรอกนี่เดี๋ยววน2 เส้น
สื่อสารมัน ค
เดินย่องย่องมองมองเหมือนโรนัลโดครับจ้องแล้วมับเข้าให้เคาะเบาๆปัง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 มาเล็งไม่ดูท่านี้สวยงามเล็งอีกมุมนะครับเราเล็งเสานะครับโทษครับขาเตียงเนี่ยให้มันระดับสายตาให้มันเท่ากันครับไม่ให้มันเอียงนะครับมองหลายๆมุมครับ2 มุมมุมข้างมุมตรงขานะครับใช้สายตานะครับในการเล็งไม่ให้ขาเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งเพื่อความชัวร์ครับเราสั่งน้ำครับได้เวลาเที่ยงพอดีเราสั่งน้ำเที่ยงครับโอ้โหน้ำเที่ยงมาดื่มมันไม่ใช่มันคนละน้ำระดับน้ำครับแม่เคาะปังวัดเล็งไม่ได้เคาะปังวัดอีกทีดูมองซ้ายมองขวาได้หรือเปล่าเคาะอีกปัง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 วัดระดับน้ำนะครับให้มันได้ฉะแต่ท้ายที่สุดเราก็ต้องเอาสายตานะครับเพราะว่าเหลี่ยมไม้นี่มันไม่ใช่เหล็กนะครับเราต้องใช้สายตาประกอบด้วย
รับชมต่อใน EP 2 นะครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานซ้อมไม่ใหญ่การช่างขอบคุณครับ